สวัสดีค่ะพี่ออดพี่ช้อยเรื่องของหนูเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบท็อกซิกค่ะเราอยู่ด้วยกันมา3 ปีเขาไม่เคยช่วยค่าใช้จ่ายสักอย่างค่ากินค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารหนูเป็นคนจัดการทั้งหมดงานบ้านทุกอย่างหนูเป็นคนรับผิดชอบเวลาที่เขาหิวหนูเป็นคนหาข้าวให้เขากินหนูพยายามทำงานหาเงินมาซัพพอร์ตเขาทุกอย่างเพื่อให้เขาได้อยู่ดีกินดีเขาไม่เคยช่วยทำงานอะไรเลยค่ะบางวันที่เขาอารมณ์เสียเขาก็จะพังบ้านหรือ